ทางมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีโต๊ะโบโมซึ่งเป็นหมอผีพื้นบ้านประกอบหน้าที่ตามหลักเวทมนต์ไสยศาสตร์ของเขาเพราะว่าทางอิสลามเขาจะเชื่อในอัลเลาะห์นะแต่พวกนี้เขาไม่ได้เชื่อในอัลเลาะห์เขาจะผสมผสานลนน้ำมันใต้คางของศพคล้ายกันกับของไทยนะครับมักเป็นศพหญิงที่ใต้ท้องกลมหรือเป็นศพของโต๊ะโบโมคนเก่าๆที่มีวิชาอาคมเป็นวิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้เพื่อทำเสน่ห์ยาแฝดหรือก็เพื่อจู่โจมโดยเขาจะเลี้ยงไว้ในขวดเล็กๆเพื่อที่จะเข้าไปในแผลหรือในอะไรที่ก็ตามที่เข้าไปในร่างกายได้ตำลึงครับครับคุณรู้ไหมว่าที่มาเลเซียเนี่ยถ้าใครใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคนอื่นเนี่ยติดกฎหมายด้วยมีกฎหมายบัญญัติไว้ด้วยอันนั้นเขาก็จะย่างเหรอย่างเด็กเลยวงเล่า Exclusiveสวัสดีครับพบกับวงเล่า Exclusive อีกแล้วนะครับกับผมตำลึงและอาจารย์ไผ่คนเดิมไม่หายหน้าหายตาไปนานใช่นะครับนานๆทีจะกลับมาว่างมานั่งทำกันสักทีหนึ่งไปไหนมาครับวันนี้ไปไหนมาคิดนิมนต์เยอะครับวันนี้กลับมากับวงเล่า Exclusive นะครับ EP ที่30วันนี้มีสปอนเข้าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่ากัมมะเวคะใช่ครับเป็นภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกันระหว่างไทยและมาเลเซียค่อยมาพูดถึงเรื่องภาพยนตร์กันแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมาเลเซียไสยศาสตร์มนต์ดำของทางฝั่งมาเลเซียนะครับได้สัมผัสบ้างไหมมนต์ดำฝั่งนั้นมนต์ดำฝั่งมาเลเซียฝั่งมาลายูทางใต้นี่ส่วนใหญ่ได้ยินแต่เรื่องเล่าพวกเรื่องยาสั่งบ้างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าคนสมัยก่อนเนี่ยทางใต้จะมีพวกสวนมีอะไรเยอะแล้วเขาจะใส่ยาสั่งใส่อะไรไว้กับต้นไม้สวนผลไม้เขาอะไรเนี่ยที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมามันเด็ดกินเนี่ยก็โดนยาสั่งซึ่งของผมจะไม่ค่อยได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับมาเลเซียแต่ผมจะได้เห็นว่ามันมีผีวิญญาณบางตัวของฝั่งมาเลเซียที่คล้ายๆกับไทยเราผีตายท้องกลมก็จะมีความเชื่อคล้ายกันหรือทางฝั่งเรื่องกุมารทองทางมาเลเซียก็มีกระสือก็มีด้วยนี่กระสือด้วยวันนี้มาในธีมของภาพยนตร์เรื่องกัมมะเวคะมันคืออะไรแปลว่าอะไรนะฮะคำว่ากัมมะเวคะเนี่ยก็ตรงตัวเลยครับกัมมะคือคำว่ากรรมนั่นเองส่วนคำว่าเวคะมันแปลว่าแรงผลักแรงเคลื่อนก็รวมกันกัมมะเวคะก็เป็นเรื่องของแรงกรรมที่มันวกมากลับมาสู่ผู้ที่กระทำซึ่งจะเป็นธีมของหนังเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอผ่านมนต์ดำไสยศาสตร์ของทางฝั่งมาเลเซียชาวมาเลเซียเนี่ยเขามีหลายชาติพันธุ์ชาวมุสลิมชาวมาลายูคนที่เป็นเชื้อสายจีนอินเดียก็จะมีความเชื่อเรื่องกรรมต่างกันไปอย่างชาวมาลายูเนี่ยเขาจะยึดมั่นในหลักของอิสลามที่เน้นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความประสงค์ของอัลเลาะห์และมนุษย์ต้องรับผลการกระทำนั้นหรือชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนเขาจะมีความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายแต่เกิดและกรรมเก่าที่ส่งผลต่อชีวิตปัจจุบันหรือถ้าเป็นความเชื่อท้องถิ่นที่มีการเชื่อเรื่องพลังธรรมชาติผีวิญญาณเขาก็เชื่อว่าการที่เราได้รับผลกรรมเนี่ยคือเราไปทำสิ่งที่มันผิดต่อหลักธรรมชาติหรือหลักที่เป็นหลักเกี่ยวกับความเชื่อไปผิดผีผิดครูหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งการกระทำลักษณะนี้จะทำให้เกิดกรรมและพอเกิดกรรมก็จะทำให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยมันตีกลับมาสู่ชีวิตผู้ที่กระทำมันทางนี้ความเชื่อเรื่องกรรมในมาเลเซียมันจะถูกผสมกันระหว่างหลักศาสนากับความเชื่อที่มีแต่โบราณอิสลามพุทธฮินดูอิสลามพุทธพราหมณ์ฮินดูผีมันคือความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับกรรมทางฝั่งของมาเลเซียทางฝั่งพุทธเรามีความเชื่อแบบไหนนะกรรมคือการกระทำนั้นมีทั้งการกระทำดีและการกระทำชั่วแต่คนไทยส่วนใหญ่90%เนี่ยคำว่ากรรมเนี่ยจะนึกถึงอะไรก่อนนึกถึงอะไรความชั่วหรือบาปแต่จริงคำว่ากรรมนั้นเป็นคำกลางแปลว่าการกระทำซึ่งมีทั้งดีทั้งชั่วใช่ครับกรรมเนี่ยมันจะประกอบด้วยเจตนาที่กระทำลงไปถ้ามีเจตนาดีกรรมนั้นย่อมเป็นกรรมที่ดีก็จะเกิดผลดีกับเราผลดีต่อเรากรรมเนี่ยมันจะประกอบด้วยการกระทำทางกายวาจาใจอย่างที่เราเคยได้เวลาขอขมากรรมกันเนาะกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมอันใดที่เคยประมาทพลาดพลั้งไปกรรมเนี่ยมันจะเป็นทั้งกุศลและอกุศลกุศลเนี่ยมันจะมีอกุศลมูล3เหตุที่มันทำให้เกิดอกุศลเนี่ยมันมีอยู่3อย่างอันนี้จะเป็นพูดกลางๆก็มี1ความโลภอยากได้ของเขา2โทสะความคิดประทุษร้ายเขา3โมหะความหลงไม่รู้จริงเมื่อมี3ตัวเนี่ยอยู่ในการกระทำของเราเนี่ยมันจะส่งผลให้การทำของเราเนี่ยเป็นการกระทำที่เป็นบาปหรือเป็นอกุศลศาสนาพุทธของเราเนี่ยกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหตุและผลมันเป็นกฎแรงดึงดูดมันเป็นเรื่องของเหตุและผลอย่างที่เราเคยเรียนว่าทำสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้น
หว่านพืชเช่นใดก็ย่อมได้ผลเช่นนั้นแต่ห้ามเล่นมุกนะทำไมปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอก ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรื่องกรรมเนี่ยไม่ว่าคนนั้นจะดีหรือชั่วทำอะไรต่างๆเนี่ยศาสนาพุทธของเราเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องในพรหมลิขิตหรือเชื่อในเรื่องเหตุบังเอิญมันเป็นเหตุและผลเพราะคุณทำสิ่งนั้นจึงเกิดแก่คุณเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาเพราะศาสนาพุทธเราไม่ได้เชื่อเรื่องในโชคชะตาแต่เชื่อในเรื่องผลของการกระทำประโยชน์ของการเชื่อเรื่องกรรมแต่คนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เพราะชอบพูดกันว่าทำไมทำดีแล้วได้ชั่วทำชั่วแล้วได้ดีถมเถไปทำดีแทบตายไม่เห็นได้ผลอะไรมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มันลึกๆลงไปอีกถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีให้กับเรายังไงหนึ่งเลยมันทำให้เราระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตระมัดระวังตัวยังไงหนึ่งถ้าเราไม่ไปทำชั่วทำกับใครเขาก็ไม่มาเป็นศัตรูกับเราถ้าเราไปทำเขากลับมาทำเรามันก็จะวนๆเวียนๆกันเป็นวัฏจักรไม่รู้จักจบจักสิ้นหนึ่งในกรรมที่หนักที่สุดก็คือการเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยมนต์ดำและไสยศาสตร์ใช่นะครับผมมีเพื่อนหลายคนเนี่ยทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไปทำดีไหมผมบอกอย่านะอย่าเด็ดขาดคุณก็ดูหนังมาเยอะคุณก็ไม่นั่นเหรอของพวกเนี้ยมันจะติดตัวมันจนมันตายก็จริงผมถึงห้ามแล้วอย่าได้ไปยุ่งกับมันอย่าได้ไปยุ่งเลยเพราะไอ้คนที่พูดมันเคยทำมาก่อนนะไม่ใช่ละเมอทีนี้มาเลเซียเขาจะมีไสยศาสตร์เหมือนกับบ้านเรามีความคล้ายคลึงกันยังไงบ้างกันนะประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไสยศาสตร์ทางมาเลเซียอันนี้เราไม่ได้ไปพาดพิงแต่เราพูดถึงหลักความเป็นจริงอาทิเช่นว่าในเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยทางมาเลเซียเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของสยามประเทศดีกว่าในช่วงสมัยก่อนจนมียุคล่าอาณานิคมอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ทางมาเลเซียก็เป็นเมืองอาณานิคมไปจนปัจจุบันนี้เขาก็เป็นประเทศมาเลเซียย้อนกลับไปว่าทางภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยก่อนเนี่ยได้รับอิทธิพลไสยศาสตร์เนี่ยมาจากคณะพราหมณ์ฮินดูก็ต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนทางมาเลเซียทางอินโดนีเซียทางแหลมแถวเนี้ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณที่มีศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็พุทธมาผสมรวมกันในความเชื่อแต่ศาสนาดั้งเดิมเลยของทุกชาติพันธุ์บนโลกนี้คือศาสนาผีความเชื่อของชาวมาลายูเนี่ยจะพิเศษกว่าทางอื่นนิดหนึ่งโดยเขาเชื่อว่าไสยศาสตร์ต่างๆเนี่ยของทางมาเลเซียนะจะอ้างอิงเกี่ยวกับหลักธรรมชาติเอาพลังงานธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นเวทมนต์มาเป็นคาถาพอประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปทางมาเลเซียทางอินโดนีเซียได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากอิสลามหรือมุสลิมเข้ามาเนี่ยโดยเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพวกยินพวกชินโดยจะมีโต๊ะโบโมเนี่ยก็คือเป็นหมอผีเราจะได้เคยยินว่าโต๊ะอิหม่ามเนี่ยโต๊ะอิหม่ามครูสอนศาสนาโต๊ะนู้นโต๊ะนี้แต่ทางมาเลเซียเนี่ยเขาจะมีโต๊ะโบโมซึ่งเป็นหมอผีพื้นบ้านประกอบหน้าที่ตามหลักเวทมนต์ไสยศาสตร์ของเขาโดยเขาเชื่อว่าเนี่ยเขาจะใช้พวกของสกปรกเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังซากศพหรืออะไรต่างๆเนี่ยตุ๊กตาเส้นผมเท่าจากคนตายเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำไสยศาสตร์เน้นย้ำว่าศาสนาอิสลามหรือมุสลิมเนี่ยเขาจะแอนตี้มากเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์เขาจะเรียกพวกนี้ว่าอาจจะเป็นพวกนอกรีดเพราะว่าทางอิสลามเขาจะเชื่อในอัลเลาะห์นะแต่พวกนี้เขาไม่ได้เชื่อในอัลเลาะห์เขาจะผสมผสานขอพลังกับพวกชาตรอนมาลอนอะไรอย่างเงี้ยพวกยินพวกวิญญาณร้ายอะไรของทางนั้นเอามาเป็นพลังงานของเขาซึ่งแตกต่างกับทางไทยเราเนี่ยจะยึดติดกับตัวครูบาอาจารย์มากกว่าในการทำของไม่ว่าจะเป็นพวกคาถาอาคมต่างๆในทางไทยเราจะยกครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถือเป็นสายมาในการทำคาถาอาคมไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมสาปแช่งทำร้ายป้องกันหรือต่างๆเนี่ยคนไทยจะนับถือครูบาอาจารย์เป็นหลักซึ่งจะแตกต่างกับทางหมอผีทางอินโดนีเซียที่เขาจะนับถือพวกพลังงานอย่างนั้นของใครเรานี่มันเหมือนกับว่าจะแยกได้เลยนะไอ้นี่สว่างขาวก็ขาวเลยไอ้นี้มืดก็มืดเลยอันนี้แบบเพื่อมงคลอันนี้คือเพื่อแบบรักษาจิตใจใช่อันนี้คือเพื่อแบบโจมตีเลยนี่ก็มีแต่ถ้าของมาเลก็อย่างที่เราได้ยินได้ฟังมาเขาก็จะเป็นเทาๆเนาะอย่างที่พูดเรื่องของพิธีกรรมทางไทยเราก็จะมีพิธีกรรมแบบนี้ในแบบทางความเชื่อเราแบบนี้ซึ่งของทางมาเลเขาก็มีเหมือนกันก็เดี๋ยวมาลองดูว่าพิธีกรรมไหนในมาเลที่น่าสนใจนะฮะหนึ่งในพิธีกรรมที่น่าสนใจอันนี้มีอยู่ในหนังเรื่องกัมมะเวคะด้วยเขาเรียกว่าพิธีกรรมปูเตริเขาบอกว่าชาวมาเลและชาวมาลายูเนี่ยเชื่อว่าปูเตริหรือปูเตรีเนี่ยเป็นคำที่หมายถึงวิญญาณชั้นสูงหรือเจ้าหญิงวิญญาณ
มักเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางการรักษา อืม แบบดั้งเดิม ซึ่งเขาจะใช้ดนตรี อืม แล้วก็การร่ายรำในการดำเนินพิธีกรรม เป็นวิธีการอัญเชิญวิญญาณชั้นสูงเพื่อลงมาตัวหมอผีหรือว่าโต๊ะโบโมเนี่ย อืม เพื่อมารักษาผู้ที่เจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งพิธีกรรมเนี้มันจะอยู่ในแถบรัฐกาลันตัน บางครั้งคำว่าปูเตรีเนี่ยมันอาจจะสับสนกับคำว่าภูมิปูเตรา อืม นะครับซึ่งหมายถึงชาวมาลายูดั้งเดิมในบริบทที่แตกต่างกันไป ทีนี้พิธีกรรมเราก็คือเขาจะให้โต๊ะโบโมเนี่ยเหมือนกับเตรียมเครื่องเส้น ก็จะมีพวกข้าวยำต้มไก่ต้มนะครับขนมพื้นเมือง แล้วก็พวกหมากพลูพวกเหล้ายาต่างๆ แล้วก็จัดมณฑลพิธีขึ้นมา โดยมีการเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เพื่ออัญเชิญวิญญาณหรือว่าผีครูหมอที่เขาอยากจะอัญเชิญมาเข้าทรงพอการไล่รำเกิดขึ้นวิญญาณเข้ามาสู่ร่างปุ๊บทีนี้ร่างนั้นก็จะควบคุมไม่ได้ ซึ่งร่างทรงน่ะเขาก็จะสื่อสารกับญาติของผู้ป่วย เพื่อที่จะบอกสาเหตุของโรคว่าโรคเนี่ยเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติแบบใด อืม บอกว่าจุดไหนที่ควรไปแก้พอแก้เสร็จก็มาแก้บุญอีกทีหนึงด้วยการใช้ดนตรีและมโหรสพสำหรับผมรู้สึกว่าอันนี้ยังเป็นสายขาวอยู่ ของไทยมันมีของไทยเราก็มีคล้ายๆประมาณนี้ที่เป็นเกี่ยวกับการไล่ร อืม ำมีพิธีไหนที่ใกล้เคียงกันไหม ถ้าอย่างที่นึกออกเลยนะ ถ้าทางใต้ของเรานี่ครูหมอโนรา แต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานอาจจะเป็นพวกผีฟ้าผีแถนลำผีฟ้าผีแถน เชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมารักษา ครับ โดยใช้ดนตรี แต่ถ้าอย่างมาเลเซียเนี่ยอย่างใกล้ๆที่ผมบอกไปข้างต้นว่ามองและเห็นภาพเนี่ยคือทางครูหมอมโนราในการเชิญครูหมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆผีปู่ย่าตายายที่เขานับถือเนี่ยมาบอกวิธีการรักษาเพราะอย่าลืมว่าวัฒนธรรมของทางมาเลเซียกับทางใต้เราเนี่ยติดกัน ครับ พอมาทางมาเลได้รับอิทธิพลมาจากอิสลามก็จะผสมผสานความเชื่อและที่ความเชื่อต่างๆเนี่ยได้เป็นรูปแบบของเขาในปัจจุบันนี้ อันนั้นคือแบบสายรักษา สายรักษา ในสายรักษาแต่ทีนี้สายดำเลยก็มีบางพิธีที่น่าสนใจ เช่นพิธีกรรมซันเตานะครับซันเตาก็คือเหมือนกับเป็นศาสตร์แห่งมนต์ดำหรือคุณใส่รูปแบบหนึ่งที่เชื่อกันว่ามีความร้ายกาจมาก เขามักจะใช้เพื่อทำร้ายทำให้ป่วย หรือใช้ในการสังหารได้เลย โดยการนำสิ่งของทางไสยศาสตร์หรือวัตถุมีคมที่มีขนาดเล็กมากๆ มาผสมในอาหาร หรือว่าเอาใส่ไว้ในเครื่องดื่มเพื่อให้เป้าหมายเนี่ยกินเข้าไป อาจจะเป็นเศษของเหล็กเศษตะปูหรือเศษของมีคมพวกเศษมีดเล็กๆอะไรอย่างนี้ผสมเข้าไปในอาหารเครื่องดื่ม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของไทยจะคล้ายๆกับอะไร ทางมาเลเซียเนี่ยเขามีน้ำมันพายไหมคุณตำลึก มีเหมือนกันครับมันก็มีเขาจะมีน้ำมันพายเหมือนกันเขาจะเรียกน้ำมันพายว่ามิกยักดากูออกเสียงถูกผิดขออภัยมิกยักดากูนะครับหรือว่ามิกยันเปิงงาชินะครับโดยมีที่มาที่ไปจากการเนี่ยเหมือนกันเลยครับลนน้ำมันใต้คางของศพคล้ายกันกับของไทยนะครับมักเป็นศพหญิงที่ตายท้องกลมหรือเป็นศพของโต๊ะโบโมคนเก่าๆที่มีวิชาอาคมเชื่อว่ามีฤทธิ์รุนแรงในการทำเสน่ห์เพื่อให้เหยื่อลุ่มหลงหรือตกอยู่ในอำนาจของผู้ใช้ ต้องลองเลยเนี่ยคุณ โอ้ ตำ โห ลึก ไม่เอาครับไม่เอา ช่วงนี้น้ำมันแพงครับไม่อยากลอง โอเค อีกอันนึงอันนี้น่าสนใจเขาเรียกว่าเปเลซิกผมมองว่ามันน่าจะเพี้ยนมาจากคำว่าปรสิตเพราะว่าอันเนี้ยมันคือการใช้วิญญาณที่มีขนาดเล็กๆเข้าไปจู่โจมผู้ที่เป็นเป้าหมายเขาเชื่อว่าไอ้ปาเลซิกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับวิญญาณที่เป็นเหมือนแมลงปรสิตชนิดเป็นเหมือนแมลงเป็นอยู่ในรูปแบบของตั๊กแตนหรือจิ้งหรีดเป็นวิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้เพื่อทำเสน่ห์ยาแฝดหรือก็เพื่อจู่โจมโดยเขาจะเลี้ยงไว้ในขวดเล็กๆเพื่อที่จะเข้าไปในแผลหรือในอะไรที่ก็ตามที่เข้าไปในร่างกายได้ถ้าอาจจะเอาไว้สะกดรอยได้ด้วยอะไรอย่างนั้นไปพวกนี้เขาจะเลี้ยงด้วยเลือดนะครับมีสภาพว่าเป็นขวดเล็กๆข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบอาจจะเป็นแมลงหรือเป็นอะไรสักอย่างแต่วิธีใช้ก็คือเลี้ยงด้วยเลือดแล้วก็ใช้สั่งการในการเข้าโจมตีเป้าหมายอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยแล้วก็เป็นตัวหลักที่อยู่ในหนังเรื่องกัมมะเวคะด้วยก็คือเรื่องของตุ๊กตาของมาเลเซียเนี่ยเขาจะเรียกตุ๊กตาผีว่าโบนิกะฮันตูแยกออกมาสองคำว่าโบนิกะแปลว่าตุ๊กตาเลยคำว่าฮันตูก็คือคำว่าผีเขาเรียกว่ามักใช้เรียกตุ๊กตาที่มีวิญญาณสิงสู่หรือตุ๊กตาที่ใช้ในพิธีไสยศาสตร์ซึ่งตุ๊กตาเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นโดยการใช้ผ้าใช้ไม้ใช้ขี้ผึ้งแล้วก็ใส่ของที่แทนตัวคนที่จะกระทำใส่ของแทนตัวก็คือใส่ของเหยื่อนั่นแหละนะฮะเช่นผมเล็บเสื้อผ้าDNA ต่างๆมีอันไหนมาก็เอาให้หมดหลังจากนั้นก็เขาจะใช้เลือดสัตว์แล้วก็น้ำมันจากศพมาผสมกับตุ๊กตาเพื่อทำให้
ยินหรือวิญญาณที่เขาจะปลุกขึ้นมาเพื่อเรียกใช้มันเนี่ยเข้ามาสิงสู่ตุ๊กตาตัวนี้ได้ง่ายเพื่อพิธีกรรมสำเร็จเนี่ยบูนิกะฮันตูเนี่ยก็จะมีตัวตนขึ้นมา แล้วก็รับคำสั่งจากผู้ที่ใช้มัน หรือบางทีมันก็อาจจะสามารถมีเจตจำนงของตัวเองขึ้นมาได้ด้วย ทีนี้พอเรียกมาแล้วก็จะใช้เหมือนบูดูเลยก็คือใช้เข็มในการปักในการสวดคาถาทำให้เจ็บปวดหรือทำให้ถึงขั้นฆ่าชีวิตได้เลยเขาบอกว่ายิ่งของแทนตัวเนี่ยเยอะแค่ไหนเนี่ยผลมันก็จะยิ่งร้ายแรงแค่นั้นส่วนในหนังเรื่องกัมมะเวคะเนี่ยก็จะมีการนำตุ๊กตาผีเหมือนกันเป็นตัวแกนหลักเขาจะใช้มันในบริบทไหนเนี่ยลองไปดูกันในหนังนั่นคือตุ๊กตาผีจากมาเลเซียใช่ครับทีนี้ของไทยนี่มีตัวไหนบ้างที่เฮี้ยนถ้าที่เฮี้ยนใช่ไหมครับผมก็จะนึกถึงกุมารทองกุมารทองหรือตุ๊กตาทองแล้วแต่คนจะเรียกถ้าบอกว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวกับว่าเอาชิ้นส่วนของคนตายหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตไปใส่เนี่ยผมนึกถึงแต่กุมารทองเลยอย่างที่เราเคยได้ฟังกันในเรื่องขุนช้างขุนแผนฉากที่ขุนแผนจะไปทำกุมารทองไปเอาลูกของนางบัวคลี่มาทำเป็นกุมารทองอันนั้นเขาก็จะย่างเหรอย่างเด็กเลยเหรอเหมือนที่เคยเป็นข่าวเมื่อสัก30 กว่าปีที่แล้วนะหรือถ้าอีกอย่างหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่เคยยินก็เป็นพวกหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์นี่ก็จะมีหลายสายนะแล้วแต่ทางไสยเวทแล้วแต่ครูบาอาจารย์เขาจะสั่งสอนมาบางสายก็จะเอาชิ้นส่วนของอาถรรพ์ผมขนเล็บฟันหนังหรือผ้าห่อศพตะปูอะไรแล้วแต่เนี่ยมาทำเป็นหุ่นพยนต์บ้างเป็นวัวธนูควายธนูบ้างแล้วแต่ถ้าเป็นตุ๊กตาที่เอามาทำแบบไสยศาสตร์แบบจ๋าๆเลยเขาจะเรียกว่าฝังรูปฝังรอยผูกหุ่นฝังรูปฝังรอยผูกหุ่นใช้ในการทำให้คนรักที่เขาเป็นคู่กันเนี่ยเกลียดกันบ้างหรือทำให้คนสองคนเนี่ยมันรักกันบ้างที่มันเป็นเดี๋ยวนับตุ๊กตาคู่ไหมใช่เป็นตุ๊กตาคู่บางทีก็ใช้ดินปั้นแล้วก็ใส่มวลสารเข้าไปมวลสารอาถรรพ์ดิน7 ป่าช้าบ้างอะไรบ้างแล้วมันมีเรื่องเล่าอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปั้นหุ่นปั้นดินอะไรพวกนี้ไหมเรื่องนี้ใช้คำว่า Exclusive มากพิเศษใส่ไข่ได้ยินมาสดๆร้อนๆเนี่ยไม่ถึงเดือนพิเศษใส่ไข่ด้วยแผลเขาเรียกแผลสดอยู่นะเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่คนใกล้ตัวเป็นเรื่องราวของพี่หนิงนะครับพี่หนิงก็เป็นพี่สาวที่เขานับถือกันเขามีอะไรบางอย่างที่บ้านเขาที่มันแบบแปลกๆบ่อยๆเราก็ทำอะไรให้เขาแก้ให้เขากันไปตามเรื่องตามราวเราจนมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์คนหนึ่งแล้วกันเขารู้จักกับพี่แล้วเขาก็บอกให้ฟังว่าเนี่ยตอนเนี้ยบ้านพี่เขาว่าโดนดิน7 ป่าช้านะทำของอาถรรพ์ใส่บ้านอะไรนู่นนั่นนี่แล้วพี่เขาเอาเล่าให้เราฟังด้วยความเป็นเราไม่เชื่อเพราะอะไรก็ไม่เจอกับตัวไงเราก็ฟังเหมือนฟังผ่านๆหอมออกไปตามภาษาเราจนมีวันหนึ่งว่าเราได้มีโอกาสไปบ้านพี่เขาพอเข้าบ้านพี่เขาปุ๊บเดินขึ้นบันไดแล้วแต่ปั๊บอาการหมอคนนั้นเกิดเลยทำไมหาวเอาแล้วโอ้เหมือนแบบเริ่มโดนดูดพลังงานเริ่มตึงๆแล้วเริ่มหาวเริ่มอะไรแปลกๆแล้วเราก็เอาใช้ไม้เราเคาะลงพื้นตึงบอกตรงนี้แหละเขาทำอะไรไว้เขาก็ตกใจเขาก็บอกว่าก็จำได้ไหมเรื่องที่พี่เล่าให้ฟังซึ่งที่ว่าโดนดิน7 ป่าช้าเขาทำหุ่นทำอะไรเนี่ยใส่ไว้ในบ้านเราก็บอกอ๋อเหรอแล้วก็แก้ให้แก้คือต้องขุดออกมาหรือว่าก็น้ำล้างแล้วก็มัดไว้ก็มัดขังไว้ในบ้านเขาแหละอ้าวแล้วมันจะไม่หลุดมาเหรอไม่หลุดหรอก็คือเอาน้ำราดไว้เอาน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ธรณีสารลดไว้ลดล้างอาถรรพ์พวกสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็มัดไว้แต่ไม่ได้ปล่อยนึกสภาพว่าเขาโดนใช้มาให้ทำร้ายเขาก็ไม่ได้เต็มใจมาเราจะไปทำร้ายเขาแล้วตีเขากลับไปไอ้ต้นทางเขาก็ต้องตีกลับมาทำร้ายเขากลับมาอยู่ดีอารมณ์เหมือนแบบกันพยานไว้สอบสวนอะไรอย่างเงี้ยเอาคนผิดกันเป็นพยานขังไว้เพราะถ้าเขาออกไปเขาก็โดนอันตรายสู้เราเก็บเขาไว้ดีกว่าเขาไว้เผื่อเป็นแหล่งข้อมูลด้วยอะไรอย่างนั้นโอ้อย่างนี้ก็ได้ด้วยก็ทำได้ครับคนไม่เคยได้ฟังหรือไม่เคยประสบพบเจอกับตัวก็ไม่รู้นะทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเกี่ยวกับไสยศาสตร์ทั้งไทยและมาเลย์นะครับจะเห็นว่ามีหลายแง่มุมที่ทั้งคล้ายกันแล้วก็ไม่คล้ายกันแต่มันก็จะมีวัฒนธรรมบางอย่างที่ร่วมกันอยู่ต่างกันที่รายละเอียดดังนั้นหนังอย่างกัมมะเวคะเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการเชื่อมโยงของ2 วัฒนธรรมไทยและมาเลย์เข้าด้วยกันนะครับโดยการนำเสนอผ่านด้านมืดของ
มนุษย์ที่ใช้ศาสตร์มืดในการทำร้ายแล้วก็สุดท้ายก็ส่งผลกรรมกลับมา ตำลึงครับ ครับ คุณรู้ไหมว่าที่มาเลเซียเนี่ย อือฮึ ถ้าใครใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคนอื่นเนี่ยผิดกฎหมายด้วย มีกฎหมายบัญญัติไว้ด้วย ขออนุญาตเลยนะครับ อ่า ต้องเปิดอ่านเพราะเรื่องกฎหมายนี่ถ้าผิดพลาดเพียงอักษรเนี่ยโดนได้ นะฮะ ที่เราพูดถึงว่าที่มาเลเซียเนี่ยใครใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคนอื่นเนี่ยผิดกฎหมาย หนึ่งในนั้นคือกฎหมายชารีอะห์ในบางรัฐของมาเลเซียจะมีการระบุความผิดที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ไว้อย่างชัดเจนสำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลามหรือมุสลิม รัฐกะลันตันเนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยเป็นรัฐแรกๆนะครับที่ใช้กฎหมายบัญญัติเกี่ยวกับไสยศาสตร์ว่าผู้ใดทำไสยศาสตร์ทำร้ายผู้อื่นเนี่ยเป็นความผิดทางกฎหมายอาญาภายใต้ประมวลกฎหมายชารีอะห์ปีที่ 2019 หากมีการพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นฝึกฝนหรือใช้คุณไสยเพื่อทำร้ายคนอื่น ครับ จะมีบทลงโทษทั้งจำทั้งปรับรัฐกานูนเนี่ยมีการแก้กฎหมายใหม่นะครับผมในปี 2022 เพื่อเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่ให้บริการหรือใช้ไสยศาสตร์ บทลงโทษเนี่ยสูงสุดเนี่ยจำคุก 3 ปี อ่าฮะ ปรับไม่เกิน 5,000 ริงกิตหรือประมาณ 42,000 บาท หรืออาจจะลงโทษด้วยการโบยสูงสุด 6 ครั้ง อือฮึ อุ๊ยยังมีการโบยอยู่ด้วย ใช่ กฎหมายแพ่งและอาญา อ่าฮะ แม้แต่ประมวลกฎหมายอาญามาเลเซียเนี่ยจะไม่มีการระบุว่าไสยศาสตร์โดยตรง เหมือนกฎหมายชารีอะห์แต่สามารถเอาผิดในกรณีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้ อืม เช่น การทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย หากการทำไสยศาสตร์นำไปสู่การทำร้ายร่างกาย หรือมีการเสียชีวิตกันเกิดขึ้น ครับ ผู้กระทำความผิดถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย หรือฆาตกรรมภายใต้กฎหมายอาญาปกติ อือฮึ การฉ้อโกง สแกมเมอร์ สแกมเมอร์ อ่า โดนกันบ่อย อือฮึ ไม่ว่าจะชาติไหน ถ้าเรื่องไสยศาสตร์จะมาคู่กับการฉ้อโกง อืม การฉ้อโกงตำรวจมาเลเซียเนี่ยมักใช้กฎหมายเอาผิดกลุ่มมิจฉาชีพที่อ้างว่าใช้พลังเหนือธรรมชาติหรือไสยศาสตร์ เช่น การทำพิธีสะกดจิต หรือเพื่อหลอกลวงทรัพย์สินจากเหยื่อโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ อุปสรรคในการใช้กฎหมายเอาผิดสำหรับผู้ใช้ไสยเวทในมาเลเซียเนี่ยคงมีข้จำกัด อือฮึ มีข้อจำกัดสำคัญคือการพิสูจน์หลักฐาน และเป็นเรื่องยากมากที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาได้ทำการนั้นจริงๆในชั้นศาลเริ่มมีข้อเสนอให้ใช้หมอผีที่มีจริยธรรมหรือผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ทางด้านจิตวิญญาณเข้ามาช่วยในการให้ข้อมูล แต่ยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายในกระบวนการกฎหมายในกระแสหลัก กล่าวโดยสรุปคือมาเลเซียเนี่ยมีกฎหมายเอาผิด โดยเฉพาะรัฐที่เคร่งครัดในศาสนา อือฮึ แต่ในระดับประเทศมักจะเน้นไปในการบทลงโทษที่เกิดขึ้นจริง เช่น การหลอกลวงทรัพย์สินหรือการประทุษร้ายทางร่างกายมากกว่า ใช่ ก็ถือว่าแบบเป็นการใช้กฎหมายมาเป็นเหมือนตัวกำบังไว้นิดนึง อืม นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่สามารถเอาผิดได้แบบเต็มๆว่าแบบ ใช่ เฮ้ยคุณเสกตะปูใส่คนเนี้ย อ่า คุณผิดกฎหมาย คุณแบบว่าทำตุ๊กตาใส่คนนี้ อืม คุณผิดกฎหมายมันยังไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ได้ขนาดนั้น ยกเว้นรัฐที่เขาเคร่งศาสนาเขาถึงจะใช้ ใช่ ประมวลกฎหมายตรงนั้นมาลงโทษได้ ชารีอะห์ ใช่ แต่ถ้าเป็นรัฐใหญ่เขาจะดูเรื่องของบริบท บริบทเป็นหลักคุณ บริบท หลอกลวงไหม อ่า คุณทำร้ายเขาจริงหรือเปล่า อะไรนั่นนี่นู่น อย่างนั้นไป ครับ ทีนี้อันนี้ของมาเลเซีย ใช่ แต่ว่าของไทยเราก็เคยมีใช่ไหม ของไทยเราก็เคยมี อ่า กระทรวงแพทยาคม หรือกระทรวงเวทมนต์ของไทย ครับ เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงอยุธยา อ่า เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะ อืม แล้วก็สืบเนื่องมาเรื่อยๆจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ก็ยังมีอยู่ ในกฎหมายตราสามดวง ในอดีตจนถึงยุคต้นรัตนโกสินทร์ก็ยังมีใช้อยู่ ในกฎหมายรัชกาลที่ 3 ก็ยังมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้อยู่ จนมาถึงกระทั่งรัชกาลที่ 5 ก็ถูกยกเลิกไป เพราะว่าเราต้องปรับตัวเข้าสู่วัฒนธรรมของโลก แต่ในสมัยก่อนนี่กฎหมายในกฎหมายตราสำรวงนี่คนที่ใช้ไสยศาสตร์คาถาอาคมทำร้ายผู้อื่นเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นทำจริงนี่โทษนี่ประหารชีวิตถึงประหารชีวิตลิบทรัพย์ ถ้าหนักสุดนี่คือประหารเขาเรียกอะไรนะ 7 ชั่วโคตร ชั่วโคตรมันคุ้นว่ามันมีกฎหมายอยู่ว่าถ้าสืบได้ว่าใครเป็นกระสือ อ๋อ อะไรอย่างนั้นนะ ในสมัยก่อนเขาไม่ใช้คำว่ากระสือ เขาใช้คำว่า ผีลากไส้ ผีลักไส้ อ่า สืบไว้ว่าใครเป็นผีลักไส้ ผีลากไส้หรื จะ อ มีบทลงโทษ หรือเลี้ยงผีลากไส้หรือทำให้คนเป็นผีลากไส้จะมีบทลงโทษ นะครับ ซึ่งสมัยนี้ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ของเรายกเลิกไปแต่ของมาเลเซียเนี่ยยังมีของ ก็ยังมี ฝั่งศาสนาอิสลามที่ ใช่ เขายัง ครับ ใช้อยู่ แต่ก็ยังมีกระแสนี่ตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะจัดตั้ง กระทรวงมนต์ ขึ้นมาใหม่ จะตั้งกระทรวงมนต์ขึ้นมาใหม่ นะ เออ จริงๆก็ควรจะมีนะผมว่า ใช่เพราะผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องของไสยศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องการช่อโกงเป็นหลัก จากกระทรวงวัฒนธรรมก็แยกเป็น
กรมเวทมนต์ ตรวจสอบผู้วิเศษในประเทศไทย ว่าวิเศษจริงหรือเปล่าอะไร นั่น นี่เพราะว่าถ้าในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาจะมีข้อแบบนั้นเลยว่า บัญญัติ พี่ ไว้เลยใช่ไหม แม่บัญญัติได้เลยว่าพิสูจน์ได้เลยว่าคุณมีความวิเศษจริง ขั้นไหน1 2 3อะไรอย่างนี้ แต่พอมาโลกสมัยใหม่ทางด้านชาติตะวันตก วัตถุนิยมมันเข้ามาครอบงำครอบคลืน อืม ก็เลยทำให้เราเนี่ยห่างหายจาก เรื่องพวกนี้ก็มันไม่ได้สำคัญ ไม่ได้ แต่ สำคัญ มันก็จะมีคนที่ใช้เรื่องพวกนี้เป็น อย่าง ช่องโหว่ บางช่องโหว่ที่ ใช่ จะประทุษร้ายคนอื่นไม่ว่าจะ ใช่ ทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริงล้วนแล้วแต่มุ่งหวังอะไรรู้ไหม อ่า ผลประโยชน์จาก ผลประ บุค โยชน์ คลนั้น กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะครับกรรมเวคะภาพยนตร์สยองขวัญของไทยที่มีการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและมาเลเซียนำเสนอความสยองจาก 4 เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ และผลของการก่อกรรมที่จะย้อนกลับมาทำลายผู้ที่หลงผิด 4 เรื่องราวประกอบไปด้วย The Line สายพยาบาท เรื่องของฉวนหญิงสาวที่กลับไปยังห้องบันทึกเสียงร้างของครอบครัว เพื่อหยุดคำสาปที่ฆ่าชีวิตทุกคนในครอบครัว เพราะหวาดกลัวว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไป ด้วยการทำพิธีลี้ลับที่มีข้อห้ามอันเข้มงวด เธอจะรอดพ้นหรือไม่เมื่อมีเสียงโกหกในอดีตที่ไม่ยอมเงียบหายตามมาหลอกหลอน เรื่องที่ 2 ครับ Reclaim เพลงหญิงสาวที่ทุกข์ทรมานจากฝันร้ายซ้ำๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ฝังใจในอดีตที่พรากชีวิตทุกคนในครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงสอนผู้ป่วยรายใหม่ถูกส่งตัวมาที่โฮมแคร์ที่เธอทำงานอยู่พร้อมกับวิญญาณร้ายในความฝันที่กลับมาเยือนและดึงเธอเข้าสู่วงจรของความอาฆาตและบาปกรรมที่แม้ไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ไม่มีใครหลบหนีมันได้พ้น หมอผีโบโม หมอผีเรื่องราวของปกรณ์หมอผีชื่อดังที่เบื้องหลังทำธุรกิจชั่วร้าย ล่อลวงเหยื่อผู้หญิงมาเพื่อฆ่าและทำน้ำมันพราย ฟ้าเหยื่อรายใหม่เดินทางมาเพื่อขอพึ่งอาคมบนต์ดำของปกรณ์ในการแก้แค้นแฟนเก่า อาร์มและนิก ลูกชายและลูกสาวของปกรณ์ที่อดทนรองรับความรุนแรงและความชั่วร้ายของพ่อมานาน จึงวางแผนปิดชีพพ่อเพื่อหนีจากขุมนรกแห่งนี้ เรื่องที่ 4 3 เรา เบิร์ตและเจนออกเดินทางด้วยรถบ้านเพื่อนำเท่ากระดูกของเมจิ เพื่อนที่เสียชีวิตไปทำพิธีแก้บนที่ศาลศักดิ์สิทธิ์กลางป่าเปลี่ยว ตามที่เมจิขอไว้ก่อนตาย แต่ความลับที่ทั้ง 3 คนปิดบังกันไว้ทำให้การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจแยกแยะระหว่างความจริงกับความหลอน 4 เรื่อง 4 กรรมอาฆาตจากผู้สร้าง 2 สัญชาติไทยมาเลเซียกรรมะเวคะ 26 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ วันนี้ที่เราลงคลิปหนังก็ฉายแล้วแหละ ใครสะดวกไปดูที่ไหนไปดูได้เลย เรื่องทั้งหมดที่คุณได้ฟังใน EP นี้นะครับเป็นเรื่องที่มาจากความเชื่อและตำนานที่อ้างอิงได้และไม่ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ใครมีข้อเห็นความคิดเห็นอะไรที่เพิ่มเติมจากที่เราเล่าไปก็ลงมาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ แต่มันแลกเปลี่ยน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกัน ใช่ นะครับ ของเราเอ็กซ์คลูซีฟวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ แล้วก็กุมหนัง อะไรอ่ะคืออะไร เอาพอตัดจบเสร็จปุ๊บก็ไอตัวอย่างเสียงหนังขึ้นมาหน่อยวู้อะไรเงี้ย เอาวืม